เข้ามาถึงโรงแรมนี่ก็คือรูปแรกที่เห็นเลยนะคะบริหารประเทศด้วยนโยบายเอาแต่ใจตัวเองค่ะเขาชอบสีขาวก็เลยทุบทั้งเมืองขาวก็ขาวรถส่วนใหญ่ก็เป็นสีขาวหมดเลยนะ I just love the traditional clothing here. Like everybody dresses like it's 1950. โอลิมปิกคอมเพล็กซ์ของเขาเนี่ยนะคะก็ใช้เงิน 3,000 ล้านเหรียญเขาไม่เคยจัดโอลิมปิกนะคะ I just been away for a bit and now you're wearing this I am. so heavy เราจะลองชิมสักขาอร่อยมากมอสแบบโดมเดียวที่ใหญ่ที่สุดในโลกชิงช้าสวรรค์ในร่มที่ใหญ่ที่สุดในโลกนี่คือบัสสต็อปของเติร์กเมนิสถานนะคะก็จะมีทีวีมีแอร์ด้วยนะคะโอ้โหสุดอ่ะ so you wanna come and live here Absolutely. มินกำลังจะเดินทางไปที่ประเทศเติร์กเมนิสถานซึ่งได้ชื่อเล่นว่าเป็นเกาหลีเหนือแห่งเอเชียกลางและมีผู้นำเผด็จการที่อย่างหวะที่สุดในโลกค่ะประเทศเติร์กเมนิสถานนะคะตั้งอยู่ในเอเชียกลางเคยเป็นส่วนหนึ่งของสหภาพโซเวียตแล้วก็ได้แยกออกมาเนี่ยในปี 1991 ค่ะที่นี่มีประชากรจำนวน6 ล้านคนและ1 ล้านคนเนี่ยอยู่ในกรุงอัสคาบัดซึ่งเป็นเมืองหลวงประเทศนี้เนี่ยพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นทะเลทรายแต่ว่าเขาร่ำรวยจากการขายก๊าซธรรมชาติมากๆเพราะที่นี่เนี่ยมีแหล่งสำรองก๊าซธรรมชาติใหญ่เป็นอันดับ 4 ของโลกเลยแต่ถึงจะเป็นอย่างนั้นประชาชนที่นี่ก็มีความเป็นอยู่อย่างยากลำบากก็เป็นเพราะผู้นำเผด็จการแบบอย่างว่าของเขานั่นเองค่ะประธานาธิบดีคนแรกของประเทศนี้นะคือคุณนิยาซอฟนะคะเขาถือว่าเป็นประธานาธิบดีที่น่าจะหลงตัวเองที่สุดในโลกเขาเนี่ยให้รัฐสภาแต่งตั้งตัวเองเป็นประธานาธิบดีตลอดชีวิตสิ่งที่เขาต้องการคือเขาอยากให้คนจดจำแล้วก็เห็นเขาอยู่ในทุกวินาทีของชีวิตดังนั้นสิ่งที่เขาทำก็คือเอาเงินที่ได้จากการขายแก๊สธรรมชาติเนี่ยนะคะมาสร้างอนุสาวรีย์ของตัวเองแล้วก็ติดป้ายรูปตัวเองเต็มประเทศไปหมดไม่เว้นแม้กระทั่งบนหน้าปัดนาฬิกาค่ะเขาเนี่ยบริหารประเทศด้วยนโยบายเอาแต่ใจตัวเองค่ะอย่างเขาชอบสีขาวก็เลยทุบทั้งเมืองแล้วก็สร้างตึกขึ้นมาใหม่เป็นสีขาวจากหินอ่อนที่นำเข้าจากอิตาลีนอกจากนี้เนี่ยเขาก็ยังมอบรางวัลพ่อของเติร์กเมนิสถานให้ตัวเองเรียกรางวัลนี้ว่าเติร์กเมนบาชิแล้วก็เอาชื่อเติร์กเมนบาชิเนี่ยไปตั้งเป็นชื่อถนนโรงพยาบาลโรงแรมแม้กระทั่งอุกกาบาตก็ไม่เว้นนะแต่สิ่งที่อีหยังหวาที่สุดเลยก็คือเขาได้เขียนหนังสือขึ้นมาเล่มหนึ่งชื่อว่ารุกนามาค่ะโดยเนื้อหาในหนังสือเล่มนี้นะก็จะเป็นทำอย่างไรถึงจะเป็นคนดีค่ะโดยเขาใส่หนังสือเล่มนี้เข้าไปในบทเรียนหลังจากที่เขาเสียชีวิตไปทุกคนก็คิดว่าทุกอย่างจะดีขึ้นแต่ก็ไม่เลยประธานาธิบดีคนต่อๆมาก็มีความเอี่ยมว้าพอๆกันซึ่งเดี๋ยวจะไปเล่าให้ฟังทีหลังค่ะอาจจะมีคนถามว่าเอ๊ะแล้วประชาชนไม่ลุกขึ้นมาสู้ลุกขึ้นมาประท้วงหรอไม่ได้ค่ะเพราะว่าประเทศนี้เนี่ยถือว่าไม่มีสิทธิเสรีภาพรัฐบาลเนี่ยคุมสื่อคุมวัฒนธรรมคุมโรงเรียนคุมกฎหมายทั้งหมดใครที่พูดจาต่อต้านเขาก็คือติดคุกแล้วก็ถูกทรมานชั่วกับชั่วกันไปเลยค่ะเหตุผลที่มาที่นี่แล้วก็รู้จักเติร์กเมนิสถานเพราะสถานที่เที่ยวที่ชื่อว่า Gate of Hell หรือประตูสู่นรกค่ะที่นี่เนี่ยจะเป็นหลุมแก๊สขนาดใหญ่มีไฟพุ่งขึ้นมาตลอดเวลาตั้งอยู่กลางทะเลทรายดำซึ่งเดี๋ยวเราก็จะได้ไปกันค่ะเอาเป็นว่าวันแรกเนี่ยเราก็ต้องบินไปลงที่กรุงอัสกาบัดก่อนนะดังนั้นเราก็จะมาทำความรู้จักกับประเทศเติร์กเมนิสถานเกาหลีเหนือแห่งเอเชียกลางประเทศที่มีผู้นำเผด็จการอย่างหวานที่สุดในโลกไปพร้อมๆกันเลยค่ะ Fly Dubai, and we hope you enjoy your flight with us. ถ้าซูมดูจะเหมือนมีไม่แน่ใจอาจจะเป็นเหมือนชิงช้าสวรรค์แบบปิดที่สูงที่สุดในโลกนะตรงนั้นมีไม่แน่ใจเพราะว่าซูมดูนะคะUntil the cost of the final stop on the Sigma site has been switched off. ถึงสนามบินที่กรุงอัสกาบัดแล้วเรียบร้อยนะคะ
ตอนแรกคิดว่าแลนด์ลงมาในความมืดแน่ๆเลยแต่กลายเป็นว่าสว่างจ้าเลยนะเรามาถึงที่สนามบินแล้วนะอย่างแรกที่ทำนะคะเข้ามาถึงปุ๊บก็คือตรวจโควิดก่อนแต่เมื่อกี้ตรวจแบบมันไม่ตรวจแบบปาดแบบปั๊บมองหน้ากับโจแบบตรวจเสร็จแล้วหรองงเหมือนตรวจเพื่อตรวจเฉยๆแต่ว่าไม่ได้ตรวจเพื่อหวังผลก็เดี๋ยวนอนรอที่สนามบินแล้วก็สนามบินก็ใหญ่แล้วก็สวยมากนะคะบอกนี่คือดีมากเหมาะกับการนอนมาก Where's your bed? Yeah, it's my pillow. That's your pillow. Mate, yes. Quite comfortable actually. Who even needs a hotel? หลังจาก 2-3 ชั่วโมงเราก็ออกมาที่ข้างหน้าแล้วนะนี่ออกมาที่หน้าสนามบินแล้วนะคะข้างหลังสนามบินจะเห็นว่าเป็นรูปฟาลคอนนะซึ่งเป็น local bird ของที่นี่นะคะสวยมากๆเลยนะคะดูนะโอ้โหไกด์มารับเราแล้วนะคะว้าว It's like seems like it's really bright from the plane the city It's like bright enough Las Vegas, but without casinos. Yeah, we have no any casino, nightclubs, or nightlife in whole Turkmenistan. just a lot of lights Yeah, just a lot of lights. Because a lot of electricity. And again, because a lot of gas. เข้ามาถึงโรงแรมนี่ก็คือรูปแรกที่เห็นเลยนะคะ Oh wow. Why blue light? It's so blue. Good night. Good night. Good night. ตอนนี้ 11 โมงเช้าแล้วนะคะ ได้หลับหน่อยก็รู้สึกดีขึ้นนะ นี่เปิดหน้าต่างออกไปนอกห้องเลยนะคะ แดดจ้าแล้วนะ เช้านี้ก็คือเห็นตึกใหญ่ๆเยอะมากๆค่ะ แต่ก่อนที่เราจะออกไปกันนะคะ ต้องไม่ลืมทาครีมกันแดดก่อน เพราะว่าแดดเนี่ยเป็นปัญหาของผิวมากไม่ว่าจะฝ้ารอยเหี่ยวย่นต่างๆนะคะ มินเนี่ยนะแนะนำนี่เลย Skin Sister รุ่น V Block ค่ะ ใช้มาอย่างยาวนานนะ เพราะว่าถ้าไม่ดีจริงเนี่ยก็จะไม่บอกต่อนะคะ ที่ชอบมากๆเลยนะคือดูเนื้อครีมนะคะนุ่มฟูมากนี่นะติ้ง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 บางเบาคุมมันปกป้องผิวได้นาน16 ชั่วโมงและที่สำคัญก็คือช่วยลดการอุดตันทำให้ไม่เกิดปัญหาเรื่องสิวอะไรเงี้ยค่ะซินซิสตาร์เนี่ยเขายืนหนึ่งเรื่องสิวมาอย่างยาวนานมากนะอย่างกันแดดตัวนี้เองนะคะก็นอกจากกันแดดกันฝ้าการเกิดสิวแล้วก็กัน PM ไปด้วยนะคะเนียนกิ๊บเลยทาแล้วเนียนกิ๊บเลยนี่สภาพหลอดคือแบนขนาดนี้นะเพราะไม่ใช่แค่มินใช้คนเดียวนะโจก็ใช้ด้วยนะคะถ้าอยากได้แบบหลอดนะก็ไปหาซื้อได้ที่วัดสันช้อปปี้ลาซาด้าแต่ถ้าแบบซองนะซึ่งก็พกง่ายเหมือนกันนะคะก็ซื้อได้ที่7-Elevenหรือว่า CJ9 Beauty ค่ะบอกเลยว่าเรื่องผิวต้องเชื่อซิสนะคะไปเดี๋ยวเราออกไปสำรวจกรุงอัสกาบัดกันเลยค่ะ So introduce yourself first. So, good afternoon. My name is Anton, and I'm a Turkmen tour guide. And this is our driver, Mr. Serdar. Yay! We met last night. So, first of all, I would like to show you the monument of Central Asian Shepherd Dog. Oh, the alibi. The alibi, yes. golden alibi. The golden alibi. You were saying like Ashgabat is like New York City or Las Vegas or. Ashgabat, this is a financial, educational, and cultural center of Turkmenistan.ตรงนี้นะคะก็จะเป็นตึก
ไตล์โซเวียตนะก็คือจะเห็นได้ว่ามีแค่ตึกประมาณ 3 ชั้นเท่านั้นนะคะ Straight, it's white marble. Oh that's the white marble city White marble. Where you live Yeah. You must be a little rich No, this is like a mortgage. You know, government gives opportunity to people to take the mortgage for 25 years, paying 1% of interest. 1%. Oh wow 1% for 25 It's years. like free loan. Wow it's beautifulข้างหลังนี่นะคะก็คืออนุสาวรีย์น้องหมาอาราไบนะคะซึ่งสร้างโดยประธานาธิบดีคนก่อนหน้านี้นะคือบอดีมุคาเมดอกนะคะคืออันนี้สูงประมาณ15 เมตรนะคะเป็นอนุสาวรีย์สุนัขทองคำเนอะแล้วก็มีจอ LED ล้อมรอบด้วยค่ะแล้วเราสังเกตว่าที่นี่ก็คืออย่างที่บอกทุกอย่างมันสีขาวหมาเลยขาวแบบขาว You know, practical function is for reflection of the heat. Oh And also white marble brings a good luck. It's like a Okay. white color is a color of purity, cleanness, and freedom, we can say so. That's why for white marble, this is a new design. How many buildings are there? Like I heard like 500 something. Yes, about this, like close to 1,000. Oh wow! Is it from Italy? Marble comes, yes, from Mediterranean countries, mainly from Carrara, also Oh. Italian. When were they built? The first ones at the beginning of the 21st century during the presidency of Turkmenbashi, the first president. I noticed that most of the cars are white as well. A white color, it's not prohibited to have the car of another color, but people they choose this design by themselves, like in white marble. It blends with the white cars, like making it more beautiful and more distinctive. Okay. นี่คือบัสสต็อปของเทิร์กเมนิสถานค่ะก็จะมีทีวีมีแอร์ด้วยนะคะ โอ้โห สุดอ่ะ นี่นะคะที่เห็นนะคือมหาวิทยาลัยค่ะ เราก็จะเห็นนะถ้าเป็นผู้หญิงใส่สีแดงนะคะ ก็จะเป็นเด็กนักเรียนมหาลัยนะคะ เป็นยูนิฟอร์มของเขานะคะ ถ้าผู้ชายใส่สูทค่ะทุกคน I just love the traditional clothing here. Like everybody like dresses like it's 1950s, like suited and booted, and the women like are looking so nice with all their colours. And here we are, just like with hoodies and track pants and joggers. Thank God you don't wear short this time Yeah. เดี๋ยวตอนนี้เราจะไปหาข้าวกินกันก่อนค่ะ เพราะว่าแม่หิว Are you hungry? Extremely hungry now. You must be starving. I am. Yeah. The name of the restaurant is Yeah. Lezzet. Let's say, so what That kind of means- food do they serve? They serve local pilaf, local Uh-huh. barbecue, and the menu here in the Turkmen style. ที่เขาทอดอยู่นี่นะคะ คือแลมแฟตนะคะโหก็บางทีก็กินกับซุปกินกับอะไรอย่างงี้นะคะ สวยงาม มันจะมีช่องให้ได้กินอยู่นะ ขอไม่ได้ นี่คือโจอยู่ข้างหลังก็คือจะสั่งทุกอย่างแล้วนะเขาบอกเขาหิวมากเขาจะกิน เดี๋ยวรอกินอาหารเติร์กเมนฟู้ดค่ะทุกคน So we can sit on the ground like real nomads, or we can sit at the table. Wow. How do you want? like this Nomads. So what is this This is what I wear, like traditional Don, D-O-N. traditional don, made of silk. Yeah, silk don, yes. Usually used in the villages for the people. You're like I just been away for a bit and now you're wearing this I am. I'm your man. Hi what is this Bread and this is lamb. Спасибо. It's beautiful wow and bread wow it's beautiful
นี่ค่ะคือขนมปังค่ะ ใหญ่มากนี่คือหน้ามีน และนี่ก็คือขนมปังนี่ค่ะเราจะกินเลยนะ so heavy Suggested to dip it into the soup now. So much flavour. Wow. เราจะลองชิมสักครั้งแต่พอกินเนื้อแล้วอร่อยมาก คือซุปเหมือนกลิ่นแรงแต่ว่าเนื้อคือแบบนุ่มหลุดเลยอะดูดิอร่อยมาก wanna try It's really good, right? It's Wow, like, so soft. I know, it is really soft. It just falls off the bone. Melts in your know. mouth. Wow. Ooh. ได้มาแล้วนะเคบับ ก็เคบับเนื้อสวยงามมากนะ ดูดิโอ้โห It's so good เคบับอร่อยมาก แล้วเขาเสิร์ฟมาพร้อมกับผักชีลาวกับหอมใหญ่ค่ะ แล้วก็มีข้าวที่เป็นแบบข้าวติดก้นหม้อกรอบๆหน่อยนะคะ เสิร์ฟมาด้วย สวยมากเคยแบบอร่อยมากๆคือกูร้อยก็ Oh my. อร่อยมาก นี่นะคะมันดุเสิร์ฟกับซาวครีมso nice มันดุข้างในก็จะเป็นเนื้อแบบนี้นะดูนะครับราดข้างบนด้วยซาวครีมซึ่งเป็นแบบปกติมากจริงๆชอบกินที่รัสเซียมากนะโหHow is the food? It's amazing. It's really good. Blew my expectations completely. ไปกินต่อนะคะ เราก็จะไปดูเมืองต่อ ทั้งหมด 282 ก็ประมาณ 500 กว่าบาทเองค่ะ เยอะมากเลยนะ สุดจริงๆ so you wanna come and live here Absolutely. As long as I can wear this every day. บ้านเป็นแบบร้อยพันหมื่นหลังเลยอะค่ะเขาบอกว่าคนอยู่จริงนะ So, residential houses, kindergarten, ว้าว and all this is white marble. ว้าวก็หลังจากที่เรากินข้าวเรียบร้อยนะคะเราก็มาต่อกันที่ซิตี้ทัวร์นะเดี๋ยวเราจะไปที่อนุสาวรีย์ชื่อรุคนามาซึ่งเป็นอนุสาวรีย์หนังสือชื่อดังมากเขียนโดยประธานาธิบดีคนแรกของเติร์กเมนิสถานพ่อของประเทศนี้นะคะแล้วก็จะไปที่อนุสาวรีย์ของเบอร์ดีมบุคามาดอฟซึ่งเขาสร้างให้กับตัวเอง นะแล้วหลังจากนั้นก็อาจจะได้ไปบ้านคนท้องถิ่นแบบโลคอลนะคะซึ่งอยู่ใน Marble City เราอยากเห็นมากว่าข้างในเป็นไงแต่แบบนึงนะนี่คืออะไรคะเนี่ย What is it This is Independence Park. Now we. Oh this is the Independence Park we're gonna stop oh we stop here Dachten? และนี่นะคะข้างหน้าก็คือ Independence Park is it Independence Park and Independence Tower. Wow look ตรงนี้นะคะก็คือ 91 นะเพื่อเป็นตัวแทนของแบบวัน Independence ในปี 1991 จากสหภาพโซเวียตนะคะทุกคน อนุสาวรีย์ Independence เนี่ยนะคะก็จะมีรูปปั้นของบุคคลสำคัญต่างๆตั้งแต่สมัยยุคกลางนู่นเลยนะเพราะที่เติร์กเมนิสถานนะคะเขาก็เป็นพื้นที่ที่มีหลายเชื้อชาติชนชาติเนี่ยเข้ามานะตั้งแต่โห
ย้อนกลับไปเปอร์เชียนมีอเล็กซานเดอร์มหาราชก็เข้ามาปกครองมองโกเลียนซิลโรดต่างๆนะคะคือผสมกันอยู่ในนี้หมดนะแล้วสมัยก่อนก็จะเป็นเผ่านะคะนี่คือบุคคลสำคัญต่างๆนะในอดีตค่ะที่นี่ก็คือคนนะก็จะหน้าตาหลากหลายมากเนื่องจากเกิดจากการผสมของหลายเชื้อชาตินะคะ It's still closed. Oh, so for this is visitors. supposed to be a museum? It's yes, the Museum of Independence. Okay, but it's still closed. When Yeah. did it finish? When was it finished? Maybe next year, maybe 2 years after. Nobody knows. It's still like. But like the building itself, when did it finish? In 2001, it was 10 years of our independence. It's been 22 years already. Marble นะคะทุกคนนี่ว้าว นี่คือรูปปั้นของเทิร์กเมนบาชีนะคะหรือว่าประธานาธิบดีมิยาซอฟคนแรกแห่งเติร์กเมนิสถานนะคะ อันนี้เป็นสัญลักษณ์ค่ะคือนกอินทรี5หัวนะซึ่งเป็นตัวแทนของ5ภาคในเติร์กเมนิสถานนะคะก็จะอยู่บนธงด้วยนะก็คือที่เป็นสัญลักษณ์นี้ค่ะก็แปลว่าถ้าทุกคนร่วมมือกันก็จะสามารถเอาชนะงูซึ่งก็คือเป็นอริศัตรูของประเทศได้นะคะที่นี่คือสะอาดมากๆนะเพราะเขาล้างถนนกันแบบจริงจังมากเลยดูดิล้างทำความสะอาดกันสุดตัวดูดิที่เห็นข้างหลังนะคะคือเป็นสวนทั้งหมดเลยนะสวนซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของ Independence Park นะคะเป็นสวนที่ใหญ่มากๆแล้วก็เขาดูแลกันคือดูแลดีมากอ่ะคือถ้าอยู่ที่นี่ก็คงจะมาวิ่งทุกวันเลยค่ะข้างหลังมินนะคะก็คือหนังสือชื่อดังของเติร์กเมนิสถานนะคะคือรุกนามาซึ่งเขียนโดยเทิร์กเมนบาชีแล้วก็หรือประธานาธิบดีคนแรกนะคุณนิยาซอฟนะโดยเนื้อหาหนังสือเล่มนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของเทิร์กเมนิสถานประวัติศาสตร์ของเขาเองบทกวีเพราะเขามีความเป็นแบบศิลปินเนาะแล้วก็จริยธรรมว่าเป็นคนดีจะต้องเป็นยังไงค่ะก็ในยุคสมัยของประธานาธิบดีนิยาซอฟเนี่ยหนังสือเล่มนี้ก็ถูกบรรจุลงไปในการศึกษาเนาะในแบบเรียนทั้งหมดนะคะข้อสอบราชการแม้กระทั่งการสอบใบขับขี่ก็ต้อง อ่านหนังสือเล่มนี้ด้วยนะโดยคุณนิยาซอฟเนี่ยเขาให้ความสำคัญกับหนังสือเล่มนี้มากเขาบอกว่าเวลาเราสวดอัลกุรอานเนี่ยก็ต้องวางหนังสือเล่มนี้คู่ไว้ด้วยนะแล้วเขาบอกว่าถ้าอ่านหนังสือเล่มนี้จบ3รอบก็ได้ขึ้นสวรรค์ด้วยค่ะเรื่องน่ารู้อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเขาเนี่ยส่งหนังสือเล่มนี้ขึ้นไปบนอวกาศนะบนสเปซนะคะแล้วตอนนี้ก็คือบินอยู่ในอวกาศแล้วก็จะอยู่ต่อไปประมาณ150 ปีนะโดยส่งขึ้นไปพร้อมกับเหมือนจรวดของรัสเซียค่ะสมัยก่อนเนี่ยนะคะหนังสือเล่มนี้ก็จะเปิดได้นะอนุสาวรีย์นี้เปิดได้นะคะแต่ตอนนี้เปิดไม่ได้แล้วเสียใจอยากดูมากๆ So I've read this book when I was at school. Yeah. Right. You have it at home a little bit. Yeah. Of course. Wow. Of course. This is the volume 1. Volume 1, There's 2 volumes. 2 volumes. Where's another monument? We will find it probably. ลูกม้าดูดิไม้โพลูกม้าแถวนี้นะคะก็จะเป็นโอลิมปิกสเตเดียมหมดเลยนะแต่เขาก็ไม่เคยจัดโอลิมปิกอ่ะจัดเอเชียนเกมแล้วพอตอนนี้ก็คือไม่มีใครได้เข้าไปไทยเลยเนี่ยโอ้นั่นไงหัวม้าที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะคะโดย Guinness World Record เขาก็ได้บันทึกไว้นะเมืองแห่ง Guinness World Record อันนี้ก็อยู่ใน Guinness Book เหมือนกันนะคะเพราะว่ามี Indoor Swimming Pool ที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะคะอยู่นี่ That's the monorail Yeah. Now it doesn't operate. No.
just for a short time in 2017. That's it. Oh, that's the monorail It right was there. operating during the games. Rings, right? It's like 5 rings. Yes, because we are planning to organize Olympic Games in future. เนี่ยคอมเพล็กซ์นักกีฬาค่ะทุกคนใหญ่มาก แต่แล้วก็มีโมโนเรลวิ่งเนี่ย ที่แรกในเซ็นทรัลเอเชียนะคะ ใช้ครั้งเดียวแล้วไม่ได้ใช้อีกแล้วค่ะ ที่เห็นนะคะเป็นโอลิมปิกคอมเพล็กซ์ของเขาเนี่ยนะคะ ก็ใช้เงินทั้งหมด 3,000 ล้านเหรียญ USD นะ แล้วก็เขาไม่เคยจัดโอลิมปิกนะคะ จัดเฉพาะเอเชียนเกมในปี 2017 เนาะ แล้วก็ตอนนี้ก็ไม่ได้อนุญาตให้คนเข้าไปใช้แล้วนะคะ ก็คือล็อกไว้เฉยๆ People, they call this street the street of August Khan. Buildings on the right, residential areas on the left. It's better not to take picture of Kopet Dak. That's a courthouse and some prosecutor's office. Airport สำหรับคนทั่วไปนะคะแล้วก็อันนั้นสำหรับ VIP ตรงนั้นนะคะคือโรงแรม 5 ดาวของเราคืนนี้ค่ะ Сделаешь, пожалуйста, сюда. นี่คือน้ำพุที่ซิงโครไนซ์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะคะแต่ว่าตอนนี้เขาบอกว่าซ่อมแซมอยู่นะคะเหมือนกับหลาย ๆ ที่ที่ดีนะที่แบบไปแล้วก็ซ่อมอยู่ซ่อมไม่ได้ดีไม่ได้ อันนี้นะคะคือมอสแบบโดมเดียวที่ใหญ่ที่สุดในโลกรับรองโดย Guinness World Record อีกเช่นกันนะคะสิ่งที่ไม่เหมือนที่อื่นนะคะคือตัวมิเนเรตนะคะหรือเสาเนี่ยก็จะมีสลักลายอักษรนะคะจากหนังสือรูปนามาของประธานาธิบดีคนแรกนะคะหน้าที่เห็นนะคะเขียนรูปนามามุคคาเดชเนี่ยนะคะก็จะแปลว่าหนังสือรูปนามาเนี่ยก็เทียบเท่ากับคัมภีร์อัลกุรอานเลยค่ะมอสใหญ่มากแล้วก็สวยมากค่ะ เสาธงที่เห็นตรงนั้นนะคะ เคยเป็นเสาธงที่สูงที่สุดในโลกตอนนี้ไม่ใช่แล้วนะคะแล้วก็นี่คือมินิสทรีต่างๆนะคะก็จะเป็นรูปตามว่าเขาเป็นมินิสทรีอะไรบ้างนะคนก็จะได้ไม่งงนะเขาบอกแบบนั้นนะอันนี้คือ Ferris Wheel หรือว่าชิงช้าสวรรค์ในร่มที่ใหญ่ที่สุดในโลกได้รับการรับรองจาก Guinness Book World Record นะคะนี่ก็เป็นอนุสาวรีย์ไฮไลท์ของที่นี่เช่นกันนะคะเป็นอนุสาวรีย์ของเบอร์ดีมุคเฮมาดอฟนะคะหรือประธานาธิบดีคนที่ 2 ของเติร์กเมนิสถานค่ะก็คือตอนที่ประธานาธิบดีคนแรกเสียชีวิตไปแล้วเนี่ยนะทุกคนก็คิดว่ามันจะต้องดีขึ้นอะไรเงี้ยคนนี้ซึ่งเป็นหมอฟันของประธานาธิบดีคนแรกแล้วก็เป็นเหมือนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขอะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาก็ขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีนะคือช่วงแรกก็โอเคมากๆเลยที่ว่าเขาก็ยกเลิกกฎอะไรแปลกๆเนาะแล้วก็ยกเลิกการเรียนหนังสือไอ้รุกนามาอะไรอย่างนี้ต่างๆนะคะอยู่ไปสักพักหนึ่งเขาก็เกิดแปลกขึ้นมาอีกเหมือนกันเนาะนี่ก็คืออนุสาวรีย์ที่สร้างให้กับตัวเขาเองนะคะอนุสาวรีย์ตัวเขาอยู่บนม้าเคลือบด้วยทอง24 กะรัตแล้วก็อยู่บนฐานหินอ่อนค่ะอันนี้คือตั้งอยู่แบบว่าเป็นสแควร์ขนาดใหญ่นะคะดูสิคะเนี่ยใหญ่มากนะคะตั้งอยู่ตรงนี้นะคะประธานาธิบดีคนที่ 2 ของเติร์กเมนิสถานนะคะหรือคุณเบอร์ดี้มุคฮาเมดอฟเนี่ยนะคะก็ถือว่าเป็นคนที่มีอัจฉริยภาพสูงนะคือทำได้ทุกอย่างเลยนะคะแล้วเขาก็จะออกสื่อบ่อยๆนะคืออย่างหนึ่งที่เขาชอบมากคือการร้องเพลงนะคะก็จะชอบร้องเพลงเล่นกีตาร์กับหลานเขาแล้วก็เป็นดีเจแบบเพลงตื๊ดด้วยนะแล้วนอกจากนั้นนะคะก็จะเก่งด้านการทหารนะแบบว่ายิงปืนแม่นปัง
ขับรถแรลลี่เก่งมากคือดริฟท์รถเก่ง Is he still alive? Yeah. Oh, yeah, but he was his born in 1950. but his son is now just Yes. yeah, the right? command of his son is a current president. อ่า Incumbent. ก็ปัจจุบันนะคะประธานาธิบดีคนที่ 3 ก็คือลูกชายของประธานาธิบดีคนที่ 2 นั่นเองเนาะนั่นแหละค่ะเรื่องราวของเติร์กเมนิสถานและนี่แหละค่ะก็คือวันแรกที่กรุงอัสคาบัตมองไปทางไหนก็เห็นตึกสีขาวเต็มเมืองอนุสาวรีย์ขนาดใหญ่มหึมาแล้วก็ตึกรูปร่างแปลกๆเต็มไปหมดทุกอย่างมองจากภายนอกปฏิเสธไม่ได้เลยว่ามันสวยงามมากๆถนนหนทางก็สะอาดแถมอาหารก็อร่อยจนน่าแปลกใจแต่สิ่งที่น่าแปลกใจยิ่งกว่าคือเราไม่ได้เห็นเลยว่าผู้คนที่นี่เขาได้ใช้ประโยชน์จากสิ่งก่อสร้างที่สวยงามเหล่านี้ยังไงจากปากคำของไกด์เขาดูภูมิใจในประเทศและประวัติศาสตร์ของประเทศเขาบอกว่าเขามีชีวิตที่ดีมากๆเลยเขาเล่าแต่เรื่องดีๆให้เราฟังแต่ในเมื่อที่นี่ไม่มีเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นใครเห็นต่างก็สามารถหายไปได้ง่ายๆดังนั้นเราก็ไม่มีทางรู้ได้เลยว่าจริงๆแล้วเขาคิดยังไงกันแน่รู้แต่ว่าถ้าผู้นำเอาประโยชน์ของประชาชนเป็นที่ตั้งทำเพื่อประชาชนก็คงจะรักเขามากๆแน่ๆแต่ถ้าเขาเอาประโยชน์ของตัวเองเป็นที่ตั้งการจะให้เขารักมันก็คงจะต้องใช้กฎหมายบังคับแบบนี้แหละค่ะเพราะความรักน่าจะต้องแลกกันด้วยความรักมันคงไปบังคับกันไม่ได้การเดินทางในประเทศเติร์กเมนิสถานตอนต่อไปจะเป็นยังไงอย่าลืมมารอติดตามกันนะคะเรากำลังจะเข้ามาพักที่โรงแรม 5 ดาวในอัสกาบัตนะคะโอ้ว้าว 480คนละ800 บาทนะคะทุกคน Go to the gym? We'll just have a look. Maybe tomorrow we'll go. What is this? Okay.